ผมเองอยากจะให้วงของเราเนี่ยเป็นวงที่ทุกคนมีความเป็นเราเป็นหมดนะที่เราได้ทำงานด้วยกันนะครับได้แสดงความคิดเห็นได้มีความเป็นตัวเองมากสุดนะครับเพราะว่าหนึ่งในกระบวนการที่จะทำคือมีด้วยเดี๋ยวก็จะหมดเวลาของท้ายเนาะการศึกษาให้รู้ว่า life is education ก็คือชีวิตเป็นการเรียนรู้นะครับชีวิตการเรียนรู้เรื่องราวก็ชีวิตเพราะการศึกษาคือเรื่องราวในชีวิตของทุกคนนะครับบนโต๊ะนี้นะครับหลังจากนั้นพอเลือกเสร็จปุ๊บผมอยากให้จับคู่ครับใครก็ได้ในที่นี้เสน่ห์ของการจับคู่ก็คือจับคู่คนที่เรารู้จักน้อยที่สุดครับเพื่อนสนิทเราไม่ต้องเราคุยกันเยอะแล้วนะฮะต้องให้เพื่อนเลือกเนี่ยมีความเป็นตัวเขายังไงโอเคไหมครับกระบวนการง่ายๆแค่นี้เองนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับตัวหาดทรายจากตรงนี้เนี่ยมันกำลังมีตัวเองในสถานที่ที่ผมอยู่นะครับรวมถึงตัวพวกตรงนี้จริงๆอ่ะสำหรับการใช้งานจริงๆคือการตักดินการขุดดินการขุดทรายครับแต่ว่าอีกอย่างที่ผมมั่นใจว่าเป็นตัวเราได้คือตัวพวกเนี่ยก็จะแทนการขุดเพื่อจะหาอะไรบางอย่างเป็นการเรียนรู้ครับดังนั้นเนี่ยถ้าจะให้บอกว่าการใบนี้เกี่ยวข้องกับตรงยังไงก็เกี่ยวข้องด้วยประมาณนี้ครับเขาไม่ได้คำนวณว่าภาพที่วาดเป็นภาพอะไรแต่การใช้สิ่งต่างๆที่ถูกกำหนดให้อย่างสร้างสรรค์ต่างหากนั่นคือโจทย์นะครับเขาก็เลยบอกว่าลองทำอันนี้ดูถึงหน้าก่อนก็ทำเสร็จเขาบอกเห็นไหมเนี่ยเราเริ่มจากจุดเล็กๆที่เราทำก่อนเราก็รู้สึกว่าว่ะเฮ้ยเราทำได้เฮ้ยฉันก็ทำได้นี่หว่าอยากจะลองถามว่าทำไมถึงเล่นเกมสนุกครับทำไมถึงสนุกเบื่อข้อสอบเบื่อหนังสือดังนั้นผมถามกลับครับว่าทำไมถึงมาศาสตร์ครับ
ที่ให้เป็นการแลกเปลี่ยนกันแต่ตอนนี้กลุ่มเรามองว่าเราอยาก นะคะทีนี้แล้วก็เราก็มีครูเนี่ยเขากลุ่มสาระนะคะส่วนจุดอ่อนของเราก็คือเด็กของเราเนี่ยที่เป็นครูในเรียนเราเนี่ยเป็นเด็กที่บรรจุค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นประสบการณ์ในการสอนหรือการบริหารจัดการชั้นเรียนสามารถนำไปใช้ได้จริงค่ะต้องขอขอบพระคุณวิทยากรและก็ท่านรองเป็นอย่างสูงเลยนะคะกิจกรรมที่ชอบนะคะก็คือชอบที่มีความหลากหลายค่ะแล้วก็ทำให้เราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันมากขึ้นค่ะคิดว่าการอบรม PLC เนี่ยเราจะต้องมานั่งแล้วก็มีโต๊ะเราต้องจดนั่นจดนี่กันแบบว่าวันนี้คือไม่ได้จับปากกาเลยนอกจากการวาดรูปแล้วก็คือชอบทุกกิจกรรมแต่ที่ชอบที่สุดนะคะก็คือกิจกรรมแก่นกับเปลือกอะค่ะคือ PLC อะรู้สึกว่ามันยากแต่ว่าพอจะนำเข้ามาสู่ความรู้อะเมนูไข่เจียวคือแบบว่าอ้าวเราก็พูดเ